โอ้ตอนนี้ฝนตกอย่างแรง ได้บักเข็บอ่ะได้ โอ้ลูกเห็บลงครับลูกเห็บลงตกอย่างแรงเลยโอ้ลูกเห็บโอ้ลูกเห็บโอ้ลูกเห็บลูกใหญ่ๆเลยนี่แหละครับปีนี้ฝนแรงครั้งแรกของปีเลยโอ้ลูกเห็บลูกเห็บลูกใหญ่เลยลูกเห็บอากาศหนาวเกินโอ้เจ็บแขนเลยอ่ะไปดูลูกเห็บก่อนแรงมากเลยเวลาฝนไม่เคยตกกล้วยกล้องมาแล้วโอ้ยดูลูกเห็บลงตกแรงเลยเนี่ยโอ้ยเต็มหัวเลยเนี่ยตกแรงเนี่ยมีลูกเห็บเนี่ยเหมือนข้างในเหมือนข้างบนมันจะเป็นอากาศเย็นมากกว่ามีลูกเห็บอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับลูกเห็บเนี่ยลงทุนสะสมมาขายเลยเนี่ยนานๆเจอทีนึงให้ดูลูกเห็บไปเลยนี่แหละครับลูกเห็บเมืองแคนาดาลูกอย่างใหญ่เลยให้ดูมีทั้งฝนมีทั้งลูกเห็บรวมกันมาเลยเนี่ยโอ้ยลมยังแรงเลยมีต้นไม้มืดมาเลยครับมืดมาเลยคือฝนแรงที่สุดของแคนาดาที่ผมเคยอยู่มาเนี่ยโอ้โหตกแรงมากมีทั้งหิมะมีทั้งลูกเห็บไม่ใช่หิมะดิมีลูกเห็บด้วยครับแรงเลยฟ้ามืดขึ้นมาเลยตกอย่างแรงเลยครับอากาศมันได้แป๊บเดียวน้ำท่วมถนนเลยครับน้ำท่วมลึกเลย เป็นทะเลไปแล้วนี่แหละครับตกแรงไม่เคยตกแรงมาก่อนเลยมีปีที่แล้วกับปีนี้แหละอย่างแรงเลย น้ำท่วมเลย